ท่านผู้เจริญในธรรมทั้งหลายธรรมวินัยจากพระโอษฐ์ธรรมะเพื่อความพ้นทุกข์บรรยายโดยพระอาจารย์คึกฤทธิ์โสติพโลวัดหน้าป่าพงเมื่อวานบอกเรื่องของเมืองพาราณสีนะเป็นเมืองที่อดีตชาติของพระพุทธเจ้าได้สร้างเอาไว้นะพระพุทธเจ้าได้สร้างเป็นผู้สร้างเมืองพาราณสีในสมัยพระชาติของพระองค์เป็นมหาโควินทพราหมณ์นะเพราะนั้นก็ให้เราทราบประวัติของเมืองพาราณสีว่ามีความสำคัญมีความยิ่งใหญ่อย่างนี้นะมหาโควินทพราหมณ์เนี่ยก็มีคุณธรรมที่ดีมากๆนะสิ่งหนึ่งที่คล้ายคลึงกับคำสอนของพระศาสดาเมื่อพระองค์ตรัสรู้เป็นสัมมาสัมพุทธะก็คือเรื่องของการสอนไม่เกินพ่อนะก็จะสอดรับกับที่พระองค์สอนให้ภิกขุเนี่ยไม่บัญญัติเพิ่มและไม่เพิกถอนนะคำของพระองค์ก็คืออย่าสอนเกินพระองค์นั่นเองนะไม่บัญญัติเพิ่มแล้วก็ไม่ไปเพิกถอนนะก็ต้องสอนตามที่พระเจ้าทรงตรัสไว้เท่านั้นนะมหาโควินทพราหมณ์ก็เช่นเดียวกันนะก็สอนไม่เกินโควินทพราหมณ์ผู้เป็นพ่อนะการที่มีความกตัญญูกตเวทีแล้วก็มีการสอนแบบนี้ก็เลยได้รับการขนานนามว่าเป็นมหาโควินทพราหมณ์แล้วก็มีคุณธรรมที่ดีมีปัญญาความรู้ในทางโลกดีเป็นที่ปรึกษาของกษัตริย์แล้วก็มีสัจจะมีความรับผิดชอบในคำพูดของตนเองบอกจะแบ่งทรัพย์สมบัติก็ไม่ลืมคำพูดแล้วก็แบ่งให้นะแล้วก็ที่สุดก็ได้มาฟังคำของพรหมก็เลยอยากออกบวชแล้วก็ไปลากษัตริย์ออกบวชกษัตริย์7 พระองค์ซึ่งยกย่องให้เป็นที่ปรึกษาก็เลยบอกรอสัก7 ปีได้ไหมเดี๋ยวจะบวชตามก็บอกคงรอไม่ไหวก็ต่อรองกันมาจนเหลือ7 วันมหาโควินทพราหมณ์ก็บอก7 วันพอจะรอได้แล้วก็จากนั้นก็เลยกษัตริย์7 พระองค์นั้นก็เลยบวชกันหมดนะข้าราชบริพารนะใครต่อใครก็เลยบวชแล้วมหาโควินทพราหมณ์ก็สั่งสอนเรื่องของพรหมวิหาร4นะตัวเขาแล้วก็พวกสาวกก็เลยได้ไปเป็นพรหมเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องเล่าที่เล่าทอดกันมาฟังต่อกันมากี่ทอดล่ะนะพระพุทธเจ้าฟังปัญจสิกขาเล่าปัญจสิกขาฟังจากดาวดึงส์เล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์เล่าเทวดาชั้นดาวดึงส์ฟังจากสนังกุมารพรหมเล่า4นะพรหมเล่าให้ดาวดึงส์ฟังดาวดึงส์เล่าให้ปัญจสิกขาปัญจสิกขาเล่าให้พระเจ้าฟังเล่าเสร็จแล้วปัญจสิกขาขออนุญาตพระเจ้าเนี่ยส่งเล่านะว่าขอเล่าเรื่องนี้หน่อยนะฟังมาจากเทวดาชั้นดาวดึงส์พระเจ้าทรงอนุญาตเสร็จปัญจสิกขาคนทันเทพบุตรก็เล่ายาวมาเลยจนสุดท้ายแล้วก็เลยถามพระผู้มีพระภาคว่าพระองค์ทรงจำเรื่องนี้ได้หรือไม่นะพระเจ้าตอบว่าไงบอกจำได้นะเท่ากับพระเจ้ารับรองทั้งหมดเลยเห็นนะและพระเจ้าก็บอกเรานั้นคือมหาโควินทพราหมณ์นะเท่ากับพระเจ้าเนี่ยรับรองด้วยว่ามหาโควินทพราหมณ์นั่นแหละคือพระองค์ในอดีตนะและในเรื่องนั้นเนี่ยที่พรหมเล่ามาให้ดาวดึงส์
เทวดาชั้นดาวดึงส์ฟังนะพรหมก็บอกว่ามหาโควินทพราหมณ์เนี่ยเป็นผู้สร้างพาราณสีนะคือแบ่งทวีปเนี่ยออกเป็น7ส่วนให้กับกษัตริย์ทั้ง7พระองค์เนี่ยนะแล้วหนึ่งในนั้นก็คือพาราณสีนะดังนั้นเมืองพาราณสีนี่อยู่โอ้โหอยู่แบบยาวนานมากเลยนะอยู่มาจนถึงทุกวันนี้และก็ปรากฏว่าต่อจากนี้ไปเนี่ยก็จะเป็นยังไงนะมาต่อในอีกพระสูตรหนึ่งคิดดูนะที่เล่ากันมา4ทอดเนี่ยนะเรียกว่าคุยกันข้ามภพเลยนะใช่ไหมเหมือนคล้ายๆกับคติกาละมาเล่าให้ผู้เจ้าฟังว่าสมัยก่อนข้าพงเป็นเพื่อนผู้เจ้าในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะเห็นไหมโอ้โหข้ามกันกี่ภพอ่ะใช่ไหมแล้วผู้เจ้าก็บอกใช่ถูกต้องจำได้นะรับรองคำพูดของคติกาละซึ่งเป็นพรหมตอนนั้นเป็นพรหมแต่บอกว่าแต่ก่อนเนี่ยข้าพงเนี่ยเป็นช่างปั้นหม้อเป็นเพื่อนกับพระผู้มีพระภาคซึ่งพระผู้มีพระภาคตอนนั้นเป็นโชติปาละเป็นพราหมณ์นะพระเจ้าบอกถูกต้องนะรับรองอันนี้ก็ลักษณะเดียวกันนะเสร็จแล้วเมืองนี้นะเรามาเจอในสมัยพระพุทธเจ้าพระนามเมตเตยะอีกนะในสมัยพระเจ้าพระนามเมตเตยะเนี่ยพระศาสดาบอกภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีเมืองพาราณสีนี้จักเป็นราชธานีมีนามว่าเกตมตีนะภาษาไทยใช้เกตมดีแต่บาลีใช้เป็นเกตมตีนะเกตมติราชธานีนะปมุขขานินะเกตมติหรือเกตมตีนะเป็นเมืองที่มั่งคั่งและรุ่งเรืองมีพลเมืองมากมีผู้คนคับคั่งและมีอาหารสมบูรณ์ดูก่อนภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ 80,000 ปีนี่คือ 80,000 ปีข้างหน้านะเพราะว่าตรงที่พยากรณ์ตรงเนี้ยถอยไป 80,000 ปีย้อนหลังด้วยระวังจะสับสนกันตรงนี้นิดหนึ่งตรงนี้นี่จบ100 ปีแล้วนะจบ100 ปีแล้วลงไปเหลือ10 ปีจาก10 ปีแล้วเกิดการฆ่ากันตายตลอด7 วันนะอันนี้ผู้เจ้าเล่าทั้งหมดนะฆ่ากันตายตลอด7 วันแล้วเนี่ยก็ค่อยฟื้นฟูศีลธรรมขึ้นมาใหม่ยังอยู่บนโลกใบนี้ยังไม่ได้เปลี่ยนกลับนะมนุษย์อายุ10 ปีแต่งงานกันลูกจะอายุ20ลูกที่อายุ20แต่งงานกันออกลูกมาจะอายุ40นะพวก40แต่งงานกันออกลูกมาอายุ80ทวีขึ้นไปจนถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีในชมพูทวีปนี้จักมีเมือง 84,000 เมืองมีเกตมตีราชธานีเป็นประมุขภิกษุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีจักมีพระเจ้าจักรพรรดิทรงพระนามว่าพระเจ้าสังขะทรงอุบัติขึ้นบาลีใช้คำว่าสังโฆนามะราชานักเกตมตีราชธานีเกตมตีราชธานิยาเป็นผู้ทรงธรรมเป็นพระราชาโดยธรรมเป็นใหญ่ในแผ่นดินมีมหาสมุทร4เป็นขอบเขตทรงชนะแล้วมีราชอาณาจักรมั่นคงสมบูรณ์ด้วยแก้ว7ประการคือจักรแก้วช้างแก้วม้าแก้วมณีแก้วนางแก้วข้าบดีแก้วปรินายกแก้วเป็นที่7พระราชบุตรของพระองค์มีกว่าพันล้วนกล้าหาญมีรูปทรงสมเป็นวีรกษัตริย์
สามารถย่ำยีเสนาของข้าศึกได้พระองค์ทรงชำนะโดยธรรมโดยไม่ต้องใช้อาชญามิต้องใช้ศาตราครอบครองแผ่นดินมีสาครเป็นขอบเขตภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีพระผู้มีพระภาคทรงพระนามว่าเมตเตยะจักเสด็จอุบัติขึ้นในโลกเป็นอรหันต์สัมมาสัมพุทธะคือตรัสรู้เองโดยชอบถึงพร้อมด้วยวิชาและจรณะเสด็จไปดีแล้วทรงรู้แจ้งโลกเป็นสารถีฝึกบุรุษที่ควรฝึกไม่มีผู้อื่นยิ่งกว่าเป็นศาสดาของเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายพระองค์ก็พรรณนาคุณของอนันตสัมมาสัมพุทธะพระนามเมตเตยะพระผู้มีพระภาคพระนามเมตเตยะพระองค์นั้นทรงแสดงธรรมอันงามในเบื้องต้นงามในท่ามกลางงามในที่สุดประกาศพรหมจรรย์พร้อมทั้งอัฏฐะพร้อมทั้งพยัญชนะบริสุทธิ์บริบูรณ์สิ้นเชิงพระผู้มีพระภาคพระนามเมตเตยะพระองค์นั้นทรงบริหารภิกขุสงฆ์หลายพันเหมือนตถาคตบริหารภิกขุสงฆ์หลายร้อยในบัดนี้ฉะนั้นเท่ากับเมืองพาราณสีนี้จะอยู่ไปจนพระพุทธเจ้าองค์หน้าพอมนุษย์อายุ 80,000 ปีก็จะเป็นยุคของพระเจ้าจักรพรรดิพระนามสังขะและมีพระพุทธเจ้าเสด็จอุบัติขึ้นในโลกอันนี้อนาคตนะอนาคตซึ่งยังอยู่ในโลกใบนี้โลกเดียวกันนี้เพราะว่าต่อเนื่องจากมนุษย์อายุ10 ปีซึ่งเราเนี่ยอยู่ในช่วงมนุษย์อายุ100 ปีแล้วพระเจ้าบอกศีลธรรมก็จะเสื่อมลงไปอีกมนุษย์ก็อายุลดลงจนเหลือ10 ปีจาก10 ปีก็จะเริ่มทำกุศลกันใหม่มนุษย์ก็อายุยืนขึ้นจนถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งนี่คือยังอยู่ในโลกใบเดียวกันเดี๋ยวจะให้เทียบดูเรื่องของภูเขาชื่อเวปุลละก็จะอยู่ในโลกใบเดียวกันนี้อีกเช่นกันเพราะเป็นภูเขาลูกเดิมและมีผู้เจ้าพระองค์นี้นะโดยพระองค์เทียบกับภูเขาลูกนี้นะซึ่งในกลับของเราเนี่ยเหตุปัจจัยดีอย่างคือมีผู้เจ้าหลายพระองค์มาเกิดนะตรัสรู้ในกลับนี้ซึ่งในบางช่วงเนี่ยจะเว้นห่างไปอย่างผู้เจ้าพระนามวิปัสสีมาสิกขีเนี่ยหายไปประมาณ60 กลับช่วงนี้ไม่มีพระเจ้ามาอุบัติขึ้นในโลกเลยดังนั้นสัตว์ที่เกิดในช่วงนี้โอ้โหแบบเสียหายมากนะก็จะยาวเลยไม่มีโอกาสที่จะบรรลุธรรมเลยนานมากนะภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นพระเจ้าสังขะจักทรงยกขึ้นซึ่งปราสาทพระเจ้ามหาปนาทะทรงสร้างไว้แล้วประทับอยู่จักทรงสละจักทรงบำเพ็ญทานแก่สมณพราหมณ์คนกำพร้าคนเดินทางวานิพกและยาจกทั้งหลายจักปรงพระเกศาและพระมัสสุครองผ้ากาสาวพัสเสด็จออกจากเรือนทรงบวชเป็นบรรพชิตในสำนักของพระผู้มีพระภาคพระนามเมตเตยะอรันตสัมมาสัมพุทธะเท่ากับว่าพระเจ้าจักรพรรดิสุดท้ายจะออกบวชเราเห็นไหมว่าคติของพระเจ้าจักรพรรดิเนี่ยในหลายพระสูตรคติหนึ่งพระเจ้าบอกไม่พ้นนรกกำเนิดฉันเปรตวิสัยไปได้แม้หลังจากตายแล้วจะไปเกิดในชั้นดาวดึงส์ถัดมาพระเจ้าจักรพรรดิอีกองค์หนึ่งมหาสุทัศนะไปเป็นอะไรไปเป็นพรหมซึ่งเป็นพระชาติของผู้เจ้าเหมือนกันอย่างเงี้ยนะพอมาอันนี้พระเจ้าสังขะเป็นพระเจ้าจักรพรรดิเหมือนกันแต่เป็นยังไงออกบวชออกบวชแล้วได้อะไรพระเจ้าตรัสลองดูตรงนี้เท้าเธอทรงผนวดแล้วอย่างนี้ทรงปลีกพระองค์อยู่แต่ผู้เดียวไม่ประมาทมีความเพียรมีตนส่งไปแล้วไม่ช้านักจักทรงทำให้แจ้งซึ่งประโยชน์อันยอดเยี่ยมที่กุลบุตรทั้งหลายพากันออกจากเรือนบวชเป็นบรรพชิตโดยชอบอันเป็นที่สุดแห่งพรหมจรรย์ด้วยพระปัญญาอันยิ่งเองด้วยพระองค์เองในทิฏฐธรรมเข้าถึงอยู่เท่ากับว่า
พระเจ้าจักรพรรดิพระนามสังขารเนี่ยออกบวชแล้วสำเร็จเป็นอรหันต์แล้วพระเจ้าก็ตรัสว่าภิกขุทั้งหลายเธอทั้งหลายจงมีตนเป็นประทีปมีตนเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะจงมีธรรมเป็นประทีปมีธรรมเป็นสรณะไม่เอาสิ่งอื่นเป็นสรณะเป็นอยู่แล้วก็สอนวิธีว่าพึ่งตนพึ่งธรรมทำอย่างไรก็คือเจริญสติปัฏฐานสี่นั่นเองแล้วก็ทรงบอกว่าให้เธอเนี่ยเที่ยวไปในวิสัยอันบิดาของตนเที่ยวไปก็คือสติปัฏฐานสี่นี่แหละนะแล้วเธอจักเจริญด้วยอายุด้วยวรรณะด้วยสุขด้วยโภคะด้วยพละและพระองค์ก็อธิบายเรื่องของอายุภิกขุเป็นอย่างไรนะนั้นด้วยอายุของภิกขุเนี่ยบอกเมื่อเธอกระทำให้มากซึ่งอิทธิบาท4เหล่านี้เนี่ยเมื่อปรารถนาก็พึงตั้งอยู่ได้1กัปหรือเกินกว่ากัป ภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องอายุของภิกขุแล้วบอกภิกขุทั้งหลายในเรื่องวรรณะของภิกขุมีอธิบายว่าอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้เป็นผู้มีศีลสำรวมระวังในปาติโมกข์ถึงพร้อมด้วยมารยาทและโคจรมีปกติเห็นเป็นภายในโทษทั้งหลายแม้เพียงเล็กน้อยสมาทานศึกษาอยู่ในสิกขาบททั้งหลายภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นอธิบายในเรื่องของวรรณะของภิกขุการมีวรรณะก็คือการที่มีศีลดีการมีศีลดีก็เป็นเหตุให้ผิวพรรณงามภิกขุทั้งหลายในเรื่องสุขของภิกขุมีอธิบายว่าอย่างไรภิกขุทั้งหลายภิกขุในธรรมวินัยนี้สงัดจากกามและอกุศลธรรมบรรลุปฐมฌานอันมีวิตกวิจารมีปิติและสุขอันเกิดแต่วิเวกอยู่บรรลุทุติยฌานบรรลุตติยฌานบรรลุจตุตฌานนี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องสุขของภิกขุดังนั้นภิกขุจะได้สุขอันเกิดจากสมาธินั่นเองในเรื่องของโภคะนะมีอธิบายว่าอย่างไรภิกขุในธรรมวินัยนี้มีจิตประกอบแล้วด้วยเมตตาแผ่ไปตลอดทิศที่1ทิศที่2ทิศที่3ทิศที่4นะทั้งเบื้องบนเบื้องล่างเบื้องขวางด้วยจิตอันประกอบด้วยเมตตาอันไพบูลย์ประกอบด้วยกรุณามีจิตประกอบด้วยมุทิตามีจิตประกอบด้วยอุเบกขาภิกขุทั้งหลายนี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องโภคะของภิกขุภิกขุมีโภคะก็คือการมีพรหมวิหาร4ในพรหมวิหาร4ในประเด็นอื่นเนี่ยพระองค์จะบอกได้อานิสงส์11ประการเช่นหลับเป็นสุขตื่นเป็นสุขไม่ฝันร้ายเป็นที่รักของพวกมนุษย์เป็นที่รักของพวกอมนุษย์นะไฟก็ดียาพิษก็ดีศาสตราก็ดีไม่ต้องบุคคลนั้นนะจะมีสีหน้าผุดพองนะไม่หลงเมื่อกระทำกาละถ้ายังไม่บรรลุคุณวิเศษที่ยิ่งขึ้นไปก็จะไปบังเกิดในพรหมโลกนะนี่เป็นอานิสงส์11ประการของการเจริญเมตตานะเจริญพรหมวิหาร4ในเรื่องของพละภิกขุมีอธิบายว่าอย่างไรภิกขุในธรรมวินัยนี้กระทำให้แจ้งซึ่งเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติอันหาอาสวะไม่ได้เพราะความสิ้นไปแห่งอาสวะทั้งหลายด้วยปัญญาอันยิ่งเองในทิฏฐธรรมเข้าถึงแล้วแลอยู่นี้แลเป็นการอธิบายในเรื่องของพละคือกำลังของภิกขุก็คือกำลังที่จะทำให้รู้แจ้งในอริยสัจสี่นั่นเองนะก็สามารถเข้าถึงปัญญาวิมุตตินะเจโตวิมุตติปัญญาวิมุตติได้ภิกขุทั้งหลายเราไม่เล็งเห็นแม้กำลังสักอย่างอื่นอันข่มได้แสนยากเหมือนกำลังของมารนี้เลยภิกขุทั้งหลายบุญนี้จะเจริญขึ้นได้อย่างนี้เพราะเหตุถือมั่นกุศลธรรมทั้งหลายนี่พระองค์ก็เล่าเรื่องเหตุปัจจัยต่างๆนะก็เลยมาให้เห็นประเด็นของเมืองพาราณสีที่บางทีเราไปสังเวชนียสถาน4เนี่ยในประเทศอินเดียเราควรจะได้เห็นความสำคัญของเมืองนี้ในประเด็นนี้นะว่าเมืองนี้ตั้งกันอยู่นานมากนะแล้วอดีตชาติของผู้เจ้าเราก็เป็นผู้ที่สร้างเอาไว้แบ่งเขตเมืองนี้ไว้
สร้างถึง7เมืองเลยแบ่งเขตแล้วก็สร้างนะสมัยเป็นมหาโควินทพราหมณ์และเมืองนี้จะอยู่ไปจนถึงพระพุทธเจ้าพระองค์หน้านะซึ่งจะเปลี่ยนชื่อเป็นเมืองเกตมตีนะและมีพระเจ้าจักรพรรดินะได้ครองเมืองนี้และที่น่าสนใจคือพระเจ้าจักรพรรดินั้นออกบวชแล้วก็สำเร็จเป็นอรหันต์ก็จะเห็นว่าพระเจ้าจักรพรรดิพระองค์นี้เนี่ยเหมือนได้สำเร็จความยิ่งใหญ่ในสองส่วนเลยส่วนทางโลกก็สูงสุดนะในความเป็นพระเจ้าจักรพรรดิและส่วนทางธรรมก็ได้ความเป็นอรหันต์นะนี่เป็นความต่อเนื่องของกัปนี้ท่านี้ถ้าเราดูไปเราถอยดูไปตอนที่พระเจ้าเนี่ยทรงบัญญัติในขณะที่มนุษย์อายุลดลงเรื่อยๆจากมนุษย์อายุ 80,000 ปีนะถอยลงเหลือ 40,000 ปีมีการกล่าวคำเท็จการขโมยความยากจนขัดสนแพร่หลายออกไปเกิดการขโมยเกิดการฆ่ากันบุตรของผู้มีของมนุษย์ที่มีอายุ 40,000 ปีลดลงเหลือ 20,000 ปีภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ 20,000 ปีบุรุษคนหนึ่งขโมยเอาทรัพย์ของบุรุษคนอื่นไปบุรุษอีกคนจึงกราบทูลพระราชาผู้กษัตริย์ซึ่งได้มุรุธาเป็นการส่อเสียดว่าบุรุษคนนี้ขโมยเอาทรัพย์ของคนอื่นไปเกิดปิสุนาวาจาการยุยงให้แตกกันได้ถึงความแพร่หลายบุตรของมนุษย์ผู้มีอายุ 20,000 ปีก็จักมีอายุลดลงเหลือ 10,000 ปีเมื่อมนุษย์อายุ 10,000 ปีสัตว์บางพวกมีวรรณะดีสัตว์บางพวกมีวรรณะไม่ดีพวกวรรณะไม่ดีก็เพ่งเล็งสัตว์พวกมีวรรณะดีนะถึงความประพฤติล่วงในภรรยาคนอื่นนะอายุก็ลดลงไปอีกเนี่ยเรื่องของการผิดศีลธรรมค่อยๆทวีมากขึ้นมากขึ้นบุตรของผู้มนุษย์ผู้มีอายุ 10,000 ปีลดลงเหลือ 5,000 ปีในช่วงมนุษย์อายุ 5,000 ปีพลุสวาจาและสัมปปลาปะก็ได้ถึงความแพร่หลายคือคำหยาบและคำเพ้อเจ้อนะบุตรของมนุษย์อายุ 5,000 ปีจึงมีอายุ 2,500 ปีบางพวกมีอายุ 2,000 ปีในช่วงมนุษย์อายุ 2,500 ปีอภิชาและพยาบาทได้ถึงความแพร่หลายโลภเพ่งเล็งอุปกรณ์แห่งทรัพย์ของผู้อื่นการพยาบาทอายุก็ลดลงเหลือ 1,000 ปีจากมนุษย์อายุ 1,000 ปีมิจฉาทิฏฐิก็ได้ถึงความแพร่หลายบุตรของมนุษย์ผู้มีอายุ 1,000 ปีลดลงเหลือ 500 ปีเมื่อมนุษย์อายุ500 ปีทำ3ประการคืออธรรมราคะวิสมะโลภะมิจฉาธรรมก็ได้ถึงความแพร่หลายอายุก็ลดลงเหลือ250 ปีหรือบางพวกมีอายุแค่200 ปีในเมื่อมนุษย์อายุ250 ปีธรรมเหล่านี้คือความปฏิบัติความไม่ปฏิบัติชอบในมารดาความไม่ปฏิบัติชอบในบิดาความไม่ปฏิบัติชอบในสมณะความไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์ความไม่อ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูลก็ได้ถึงความแพร่หลายเห็นไหมเป็นคุณธรรมที่สำคัญเหมือนกันเห็นไหมความอ่อนน้อมถ่อมตนพอมันแรงกล้าไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็เหมือนกันในยุคปัจจุบันเราก็ไม่ค่อยมีละนะเริ่มมีน้อยลงมีความแข็งกล้ากันมากขึ้นนะความไม่ปฏิบัติชอบในสมณะในพราหมณ์ความไม่อ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูลได้ถึงความแพร่หลาย
ภิกขุทั้งหลายด้วยประการดังพรรณนามานี้ เมื่อผู้ปกครองเนี่ยไม่พระราชทานทรัพย์ให้แก่คนที่ไม่มีทรัพย์ความขัดสนก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่อความขัดสนถึงความแพร่หลายอทินนาทานก็ได้ถึงความแพร่หลาย เมื่ออทินนาทานถึงความแพร่หลายศาตราก็ถึงความแพร่หลายพอคนมันจนเนี่ยมันก็เริ่มขโมยกันพอเริ่มขโมยกันปุ๊บก็เริ่มมีศาตราอาวุธเริ่มฆ่ากันเห็นไหมดูอย่างในบางประเทศก็เริ่มพอคนจนมากขึ้นเห็นไหมก็เริ่มปล้นละนะเข้าไปปล้นในร้านค้านั่นโน่นนี่พอปล้นเป็นยังไงทีนี้เริ่มฆ่ากันนะนี่มาปล้นทรัพย์ของฉันไปทำไมเริ่มมีการทำร้ายกันฆ่ากันนะอทินนาทานถึงความแพร่หลายเมื่ออทินนาทานถึงความแพร่หลายศาตราก็ถึงความแพร่หลายเมื่อศาตราถึงความแพร่หลายปาณาติบาตถึงความแพร่หลายโอ้พระเจ้าทีละลำดับเลยนะพอขโมยเริ่มเยอะใช่ไหมก็เริ่มสั่งสมอาวุธละเตรียมละนี่ถ้ามาขโมยนี่ฉันจะฆ่าแล้วนะเนี่ยการสั่งสมอาวุธก็เต็มเลยทีนี้ทุกคนมีปืนมีอาวุธในมือกันหมดใช่ไหมมันยิงมาเรายิงไปนะก็เริ่มมีการฆ่านะเนี่ยปาณาติบาตการฆ่าก็ถึงความแพร่หลายนะเมื่อปาณาติบาตถึงความแพร่หลายมุสาวาทก็ถึงความแพร่หลายการโกหกก็เริ่มมีขึ้นพอจะโดนจับโดนอะไรก็เริ่มโกหกเริ่มอะไรกันละนะปิสุนาวาจาก็ถึงความแพร่หลายกาเมสุมิจฉาจารก็ถึงความแพร่หลายทำสองประการคือพลุสวาจาและสัมภปลาปะก็ถึงความแพร่หลายพลุสวาจาก็คือคำหยาบสัมภปลาปะก็คือเพ้อเจ้อปิสุนาวาจาก็คือการยุยงให้เกิดการแตกกันนะอภิชาและพยาบาทก็ถึงความแพร่หลายมิจฉาทิฏฐิก็ถึงความแพร่หลายอธรรมราคะวิสมะโลภะมิจฉาธรรมก็ถึงความแพร่หลายเมื่อทำสามประการนี้ถึงความแพร่หลายธรรมเหล่านี้คือความไม่ปฏิบัติชอบในมารดาในบิดาในสมณะในพราหมณ์ความไม่อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลก็ถึงความแพร่หลายบุตรของมนุษย์ที่มีอายุ250ปีก็อายุลดลงเหลือ100ปี100ปีก็คือช่วงมนุษย์เราเนี่ยปัจจุบันเนี่ยพระเจ้าบอกว่าพระองค์เนี่ยเกิดมาในช่วงมนุษย์อายุ100ปีก็ยังอยู่ในกลุ่มของพวกเรานะภิกขุทั้งหลายจักมีสมัยที่มนุษย์เหล่านี้มีบุตรนะอายุ10ปีนะจากนั้นเนี่ยมนุษย์ก็อายุลดลงมาจนเหลือ10ปีในมนุษย์อายุ10ปีเด็กหญิงอายุ5ปีนะก็จักมีสามีได้เริ่มมีบุตรได้แล้วตั้งแต่อายุ5ปีได้ข่าวไหมตอนนี้ประเทศไหนให้แต่งงานได้อายุเท่าไหร่มีอยู่1ประเทศเขาออกกฎหมายให้อายุ9ขวบแต่งงานได้เนี่ยนะเห็นไหมโอ้โหเด็กมากเลย10ปี13ปีนี่แต่งงานออกเรือนละนะเนี่ยลองไปดูข่าวกันเห็นไหมมันลงไปเรื่อยๆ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 เนี่ยนะใกล้ละนะในเมื่อมนุษย์มีอายุ10ปีรสเหล่านี้คือเนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อยและเกลือจักอันตรธานไปสิ้นอาหารปลาณีตพวกนี้ไม่มีละภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ10ปีหญ้ากับแก้จักเป็นอาหารอย่างดีมนุษย์ก็จะกินอาหารประเภทหญ้าสงสัยอาหารมันจะค่อยๆหมดโลกไปเรื่อยๆภิกขุทั้งหลายเปรียบเหมือนข้าวสุกข้าวสาลีระคนกับเนื้อจักเป็นอาหารอย่างดีในบัดนี้กินหญ้านี่ถือว่าเป็นอาหารอย่างดีแล้วนะได้กินหญ้าเนี่ยเหมือนกับที่มีข้าวกับเนื้อเนี่ยที่เป็นอาหารอย่างดีในปัจจุบันเนี่ยที่มีกินกันเนี่ยสมัยนั้นก็จะมีหญ้าเนี่ยเป็นอาหารอย่างดีแล้วนี่ได้กินหญ้านี่ถือว่าอาหารดีแล้วนะในยุคนั้นภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ10ปีหญ้ากับแก้จักเป็นอาหารอย่างดีฉะนั้นเหมือนกัน
ภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ10 ปีกุศลกรรมบท10จักอันตรธานไปหมดสิ้นอกุศลกรรมบท10จักรุ่งเรืองเหลือเกินกุศล10อย่างหายไปหมดเลยการไม่ฆ่าไม่ขโมยไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกกันอะไรนี่ความดี10อย่างนี่หมดตรงกันข้ามเลยอกุศล10อย่างนี้เจริญอย่างแรงกล้าในเมื่อมนุษย์อายุ10 ปีแม้แต่ชื่อว่ากุศลก็จักไม่มีและคนทำกุศลจักมีแต่ไหนคำว่ากุศลไม่มีการพูดกันในโลกแล้วคนจะทำกุศลได้ยังไงเนี่ยมันจะลงไปเรื่อยไปเรื่อยไปเรื่อยนะภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ10 ปีคนทั้งหลายจักไม่ปฏิบัติชอบในมารดาจักไม่ปฏิบัติชอบในบิดาจักไม่ปฏิบัติชอบในสมณะจักไม่ปฏิบัติชอบในพราหมณ์จักไม่ปฏิบัติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูลเขาเหล่านั้นก็จักได้รับการบูชาและได้รับการสรรเสริญเหมือนคนปฏิบัติชอบในมารดาปฏิบัติชอบในบิดาปฏิบัติชอบในสมณะปฏิบัติชอบในพราหมณ์ประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูลในบัดนี้หายไปหมดนะการปฏิบัติชอบต่อบุคคลผู้ควรปฏิบัติชอบนั้นหายไปหมดเลยเราเคยปฏิบัติชอบต่อผู้ใหญ่ในตระกูลอย่างไรในยุคมนุษย์อายุ10 ปีไม่มีละเกลี้ยงไม่เหลือภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ10 ปีเขาจักไม่มีจิตคิดเคารพยำเกรงว่านี่แม่นี่นานี่พ่อนี่อานี่ป้านี่ภรรยาของอาจารย์หรือนี่ว่าภรรยาของท่านที่เคารพทั้งหลายสัตว์โลกจักถึงการสมสู่ปะปนกันหมดเหมือนแพะไก่สุนัขบ้านสุนัขจิ้งจอกฉะนั้นภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ10 ปีสัตว์เหล่านั้นต่างจักเกิดความอาฆาตความพยาบาทความคิดร้ายความคิดจะฆ่ากันอย่างแรงกล้าในกันและกันมารดากับบุตรก็ดีบุตรกับมารดาก็ดีบิดากับบุตรก็ดีบุตรกับบิดาก็ดีพี่ชายกับน้องหญิงก็ดีน้องหญิงกับพี่ชายก็ดีจักเกิดความอาฆาตพยาบาทความคิดร้ายความคิดจะฆ่ากันอย่างแรงกล้านายพรานเห็นเนื้อเข้าเกิดความอาฆาตเกิดความพยาบาทเกิดความคิดร้ายความคิดจะฆ่าอย่างแรงกล้าฉันใดฉันนั้นเหมือนกันโอ้โหแบบว่ามันเกิดอะไรกันขึ้นเนาะมันไม่มีความแบบไว้วางใจไว้เนื้อเชื่อใจกันเลยภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์มีอายุ10 ปีจักมีสัตถันตรกัปสิ้น7 วันมนุษย์เหล่านั้นจักกลับได้ความสำคัญกันเองว่าเป็นเนื้อศาสตราทั้งหลายอันคมจักปรากฏในมือของพวกเขาจะฆ่ากันเองด้วยศาสตราอันคมพวกเขาจะฆ่ากันเองด้วยศาสตราอันคมนั้นโดยสำคัญว่านี่เนื้อพอมันไม่มีศีลธรรมแล้วเนี่ยมันก็เดินหน้าเสื่อมละนะยิ่งไม่เชื่อเรื่องกรรมเนี่ยผลมันก็จะมาอย่างนี้คือก็จะไม่เชื่อว่ามีผลจากการกระทำชั่วการทำชั่วไม่ส่งผลการทำดีไม่ส่งผลดังนั้นเขาจะฆ่าใครก็ได้จะขโมยของใครก็ได้ไม่มีกรรมมาส่งผลนี่หลักของการที่พอคนไม่เชื่อเรื่องกรรมปุ๊บเนี่ยพระเจ้าบอกอกุศลอย่างแรงกล้าจะเกิดขึ้นทันทีนะภิกขุทั้งหลายครั้งนั้นสัตว์เหล่านั้นบางพวกมีความคิดอย่างนี้ว่าพวกเราอย่าฆ่าใครๆและใครๆก็อย่าฆ่าเราอย่ากระนั้นเลย
เราควรเข้าไปตามป่าหญ้าสุมทุมไม้ป่าสุมทุมป่าไม้ระหว่างเกาะหรือซอกเขามีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตอยู่เขาพากันเข้าไปตามป่าหญ้าสุมทุมป่าไม้ระหว่างเกาะหรือซอกเขามีรากไม้และผลไม้ในป่าเป็นอาหารเลี้ยงชีวิตอยู่ตลอด7 วันเมื่อล่วง7 วันไปเขาพากันออกจากป่าหญ้าสุมทุมป่าไม้ระหว่างเกาะซอกเขาแล้วต่างสวมกอดกันและกันจักขับร้องดีใจอย่างเหลือเกินในที่ประชุมว่าสัตว์ผู้เจริญเราพบเห็นกันแล้วท่านยังมีชีวิตอยู่หรือโอ้แสดงมันฆ่ากันตลอดทั้งโลกนะแล้วก็พอพ้นช่วงนั้นไปก็กลับออกมาสวมกอดกันและกันเนี่ยก็ดีใจว่าอ้าวยังมีชีวิตรอดกันอยู่นะเนี่ยนะภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นสัตว์เหล่านั้นจักมีความคิดอย่างนี้ว่าเราถึงความสิ้นญาติอย่างใหญ่เห็นปานนี้เพราะสมาทานธรรมที่เป็นอกุศลอย่ากระนั้นเลยเราควรทำกุศลอะไรเราควรงดเว้นปาณาติบาตควรสมาทานกุศลธรรมนี้แล้วเขาประพฤติจากการงดเว้นจากปาณาติบาตจากสมาทานกุศลธรรมนี้แล้วประพฤติเพราะเหตุที่เขาประพฤติสมาทานกุศลธรรมเขาจักเจริญด้วยอายุบ้างเจริญด้วยวรรณะบ้างเมื่อเขาเจริญด้วยอายุบ้างเจริญด้วยวรรณะบ้างบุตรของมนุษย์ทั้งหลายที่มีอายุ10 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง20 ปีก็เริ่มศีลธรรมเริ่มกลับมาแล้วมนุษย์ก็เริ่มอายุยืนขึ้นเห็นไหมเนี่ยพอมันไปจนสุดแล้วอ่ะมันฆ่ากันหมดพินาศหมดทีนี้เริ่มมาเห็นความสำคัญของกุศลแล้วแล้วก็เริ่มต้นจากอะไรไม่ฆ่าเห็นไหมเราต้องหยุดฆ่ากันไม่ได้ห้ามภิกขุทั้งหลายลำดับนั้นสัตว์เหล่านั้นจักมีความคิดอย่างนี้ว่าเราเจริญด้วยอายุบ้างด้วยวรรณะบ้างด้วยเหตุที่สมาทานกุศลธรรมอย่ากระนั้นเลยเราควรทำกุศลยิ่งขึ้นไปควรทำกุศลอะไรเราควรงดเว้นจากอทินนาทานควรงดเว้นจากกาเมสุมิจฉาจารควรงดเว้นจากปิสุนาวาจาคือการยุยงให้แตกกันควรงดเว้นจากพลุสวาจาก็คือคำหยาบควรงดเว้นจากสัมผัสปลาปะก็คือการเพ้อเจ้อควรละอภิชาควรละพยาบาทควรละมิจฉาทิฏฐิควรละธรรม3 ประการคืออธรรมราคะวิสมะโลภะมิจฉาธรรมอย่ากระนั้นเลยเราควรปฏิบัติชอบในมารดาควรปฏิบัติชอบในบิดาควรปฏิบัติชอบในสมณะควรปฏิบัติชอบในพราหมณ์ควรประพฤติอ่อนน้อมต่อท่านผู้ใหญ่ในตระกูลเห็นไหมเนี่ยมันก็จะวนไปวนมาอย่างเงี้ยพอเวลาเรามีความอ่อนน้อมก็มองว่าแหมจะต้องไปอ่อนน้อมทำไมคนเราเสมอภาคนั่นโน่นนี่ก็ใช่ไหมแต่พอมันไปถึงที่สุดของมันแล้วไปตันไม่ได้กลับมาทำใหม่นะเนี่ยวนกลับมาอีกรอบหนึ่งนะควรสมาทานประพฤติธรรมเหล่านี้เนี่ยกุศลธรรมเหล่านี้เขาก็เริ่มปฏิบัติดีจากนั้นอายุก็ยืนขึ้นเนี่ยเป็นอย่างนี้ไปจนถึง 80,000 ปีครั้งหนึ่งบุตรของคนอายุ20จักมีอายุเจริญขึ้นถึง40บุตรของคนอายุ40จักมีอายุเจริญขึ้นถึง80บุตรของคนผู้มีอายุ80จักมีอายุเจริญขึ้นถึง160บุตรของคนผู้มีอายุ160จักมีอายุเจริญขึ้นถึง320ปีบุตรของคนมีอายุ320ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง640ปี
บุตรของคนมีอายุ640ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 2,000 ปีบุตรของคนผู้มีอายุ 2,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 4,000 ปีบุตรของคนผู้มีอายุ 4,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 8,000 ปีบุตรของคนมีอายุ 8,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 20,000 ปีบุตรของคนมีอายุ 20,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 40,000 ปีบุตรของคนผู้มีอายุ 40,000 ปีจักมีอายุเจริญขึ้นถึง 80,000 ปีภิกขุทั้งหลายเมื่อมนุษย์มีอายุ 80,000 ปีเด็กหญิงมีอายุ500 ปีจึงจักสมควรมีสามีได้นะจะมีลูกมีสามีได้นี่500 ปีนะภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีจักเกิดมีอาพาธ3อย่างคือความอยากกินไม่อยากกินความแก่นี่อาพาธของเขาแสดงว่าอาหารการกินนี่สมบูรณ์บริบูรณ์มากภิกขุทั้งหลายในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีชมพูทวีปนี้จักมั่งคั่งเจริญรุ่งเรืองมีบ้านนิคมและราชธานีพอชั่วไก่บินตกในเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีชมพูทวีปนี้ประหนึ่งว่าอเวจีนรกจักยัดเยียดไปด้วยผู้คนทั้งหลายเปรียบเหมือนป่าไม้อ้อหรือป่าสารพฤกษ์ฉะนั้นก็แสดงผู้คนจะเยอะมากเลยเหมือนเราไปเดินห้างนะหรือไปในที่อะไรจัดงานนะต่างๆเนี่ยคนแออัดยัดเยียดเบียดเสียดกันเต็มไปหมดภิกขุทั้งหลายเมื่อมนุษย์อายุ 80,000 ปีเมืองพาราณสีนี้จักเป็นราชธานีนามว่าเกตมตีเป็นเมืองที่มั่งคั่งรุ่งเรืองมีพลเมืองมากมีผู้คนคับคั่งและมีอาหารสมบูรณ์แล้วพระเจ้าสังขะก็อุบัติขึ้นเป็นพระเจ้าจักรพรรดิมีเรื่องพาราณสีแล้วก็เหตุปัจจัยของโลกใบนี้เดี๋ยวเรามาดูเวปุลละสมัยหนึ่งพระผู้มีพระภาคประทับอยู่ณภูเขาคิชกูฏเขตพระนครราชคฤห์ณที่นั้นแลพระผู้มีพระภาคตรัสเรียกภิกขุทั้งหลายว่าภิกขุทั้งหลายภิกขุเหล่านั้นกราบทูลว่าข้าแต่พระองค์ผู้เจริญดังนี้ภิกขุทั้งหลายสงสารนี้กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้นมีตัณหาเป็นเครื่องผูกท่องเที่ยวไปมาอยู่ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วเวปุลละบรรพตนี้ได้ชื่อว่าปาจีนวังสะ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์ชื่อว่าติวราหมู่มนุษย์ชื่อติวรามีอายุประมาณ 40,000 ปีหมู่มนุษย์ชื่อติวราขึ้นปาจีนวังสะบรรพตเป็นเวลา4 วันลงก็เป็นเวลา4 วันสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากะกุสันทะกะกุสันทะนะเสด็จอุบัติขึ้นในโลกแล้วพระองค์ก็บอกมีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เจริญไล่ไปนะแล้วก็บอกต่อว่าภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วภูเขาเวปุลละนี้มีชื่อว่าวงกฏสมัยนั้นหมู่มนุษย์ชื่อว่าโรหิตัสสะมีอายุประมาณ 30,000 ปีมนุษย์ชื่อว่าโรหิตัสสะขึ้นวงกฏบรรพตเป็นเวลา3 วันลงก็เป็นเวลา3 วันสมัยนั้นพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะทรงพระนามว่าโกนาคมนะก็เท่ากับว่าขึ้น4ลง4นี่พระพุทธเจ้าพระนามกะกุสันทะอันนี้1นะแล้วก็พระพุทธเจ้าพระนามว่าโกนาคมนะ2เสด็จอุบัติขึ้นในโลกมีสาวกคู่เจริญชื่อนี้นะพวกเธอทั้งหลายจงดูเถิดชื่อแห่งภูเขานี้อันตรธานไปแล
มนุษย์เหล่านั้นก็ทำกาละไปแล้วพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้วสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แลพอเพื่อจะหลุดพ้นพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นพระพุทธเจ้าพระนามโกนาคมนะ2ภิกขุทั้งหลายเรื่องเคยมีมาแล้วเวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่าสุปัสสะสมัยนั้นมนุษย์มีชื่อว่าสุปิยาหมู่มนุษย์สุปิยามีอายุประมาณ 20,000 ปีหมู่มนุษย์ที่ชื่อว่าสุปิยาขึ้นสุปัสสะบรรพตเป็นเวลา2 วันลงก็เป็นเวลา2 วันนะพระผู้มีพระภาคอรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ3นะพระพุทธเจ้าพระนามกัสสปะ3อันนี้ยังภูเขาเวปุลละเหมือนกันเห็นไหมเพียงแต่ละยุคก็เปลี่ยนชื่อหมู่มนุษย์ก็เปลี่ยนชื่ออายุลดลงจาก 40,000 มา 30,000 มา 20,000 สาวกคู่เจริญเป็นอย่างนี้นะพวกเธอจงดูเถิดชื่อภูเขาแห่งนี้แลอันตรธานไปแล้วหมู่มนุษย์เหล่านั้นทำกาละไปแล้วและพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้วสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้แลเพียงพอแล้วเพื่อการหลุดพ้นต่อมาภิกขุทั้งหลายก็บัดนี้แลภูเขาเวปุลละนี้มีชื่อว่าเวปุลละทีเดียวนี่มาถึงภูเขาเวปุลละเนี่ยตอนนี้ชื่อเวปุลละละนะก็บัดนี้หมู่มนุษย์เหล่านี้มีชื่อว่ามาคทานะมาคทะภาษาไทยใช้มาคทะในบาลีคือมาคทะกานะหรือมาคทะหรือมคตนะหมู่มนุษย์ชื่อมาคทะมีอายุน้อยนิดหน่อยผู้ใดมีชีวิตอยู่นานผู้นั้นก็มีอายุเพียง100 ปีน้อยกว่าก็มีเกินกว่าก็มีหมู่มนุษย์ชื่อมาคทาขึ้นภูเขาเวปุลละบรรพตเพียงครู่เดียวลงก็เพียงครู่เดียวและบัดนี้อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นี้เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลกก็เราแลมีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เจริญชื่อสารีบุตรและโมคคัลลานะภิกขุทั้งหลายชื่อแห่งบรรพตนี้จักอันตรธานหมู่มนุษย์เหล่านี้จักกระทำกาละและเราก็จับปรินิพพานภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ไม่ยั่งยืนอย่างนี้ไม่น่าชื่นใจอย่างนี้ภิกขุทั้งหลายก็เหตุเพียงเท่านี้เพียงพอทีเดียวเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นดังนี้ก็พระเจ้าของเราก็เมื่อกี้3พระองค์ก็เป็น4อรหันตสัมมาสัมพุทธะและบัดนี้อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระองค์นี้เสด็จอุบัติขึ้นในโลกมีสาวกคู่เจริญเป็นคู่เลิศก็คือสารีบุตรและโมคคัลลานะ4เมื่อพระองค์เป็นองค์ที่4นะจากอายุเดิมมนุษย์ในยุคนี้ 20,000 นะแล้วมาเหลือ100นะพระเจ้าเราเสด็จอุบัติขึ้นในโลก40,000 แล้วก็ต่อไปพระเจ้าองค์หน้าคือเมตเตยะนะก็เป็นองค์ที่5นะและจากองค์ที่5พระองค์ก็ไม่ได้พยากรณ์ต่อนะไม่ได้พยากรณ์ต่อก็จากนั้นจะว่างไปเท่าไหร่ไม่รู้เลยนะไม่มีข้อมูลละที่เป็นพุทธวจนะนะก็อาจจะเป็นการสิ้นสุดของกลับของเราก็ได้ในกลับของเราก็อาจจะสุดแค่5 พระองค์นะ
4ถึงปัจจุบันและข้างหน้าอีก1เป็น5อันนี้ก็คือถอยหลังไปโดยเทียบกับภูเขาเวปุลละถอยหลังไปแล้วเวลาจะยืดไปข้างหน้าเนี่ยต้องไปเทียบในพระสูตรเรื่องของอายุมนุษย์ที่จาก 80,000 ปีลงมา100แล้วลงมา10แล้วตีขึ้นไป 80,000ต้องไปเทียบตรงโน้นเราก็จะเห็นว่าจากพระเจ้าของเราซึ่งอายุ100ลงมาเหลือ10แล้วเกิดตายต่อเนื่องกันว่ามนุษย์อายุ10มีลูกอายุ20อายุ40ไปจนถึง 80,000ก็ต่อเนื่องกันในโลกใบเดียวกันแล้วพระเจ้าองค์หน้าก็มาตรัสรู้ก็คือในโลกใบนี้ใบเดียวกันเนี่ยมีพระเจ้าทยอยมาถึง5พระองค์นะก็ถือว่าเป็นกลับที่เรียกว่าเยอะนะไม่เหมือนกลับอื่นๆที่พระองค์พยากรณ์ถอยไป91กลับเนี่ยพระเจ้าพระนางวิปัสสีในช่วงกลับที่91เนี่ยก็มีแค่1เดียวแล้วก็หลุดมาเลยมาเป็นกลับที่31พระเจ้าพระนามสิกขีนะและในกลับนี้ก็มีอีก1พระองค์แล้วจากนั้นก็หลุดมาอีกนะเนี่ยเพราะนั้นนี่คือความไม่แน่นอนของสังสารวัฏนะของเราก็ถือว่าเหตุปัจจัยดีได้เจอพระพุทธเจ้าในพระองค์ปัจจุบันแล้วเราก็ได้พบคำพระศาสดาพุทธวจนะนะหรือตถาคตภาสิตาก็พยายามตั้งใจประพฤติปฏิบัติฝึกฝนตนเองตั้งจิตอยู่กับกายนี่แหละอานาปานสติอานาปานสติแล้วคอยละนันทิเรื่อยๆอยู่กับลมหายใจเข้าลมหายใจออกแล้วก็คอยละนันทิเมื่อจิตมันเคลื่อนไปรับรู้อารมณ์อื่นพยายามละความเพลินกลับมาอยู่กับกายละความเพลินกลับมาอยู่ที่กายเนี่ยทำอย่างนี้เรื่อยๆเราจะได้นิสัยในการละภพนิสัยนี้จะติดตัวเราไปตลอดเป็นอริยทรัพย์เป็นความคุ้นเคยความเคยชินเป็นสิ่งที่เราสร้างความเพียรก็ทำลงที่ตรงนี้ทำลงที่ใจของเราการทำตรงนี้ไม่ต้องไปสนใจเนื้อหาของอารมณ์เนื้อหาของอารมณ์จะเป็นอะไรก็ตามนี่เราตัดที่ต้นขั้วตัดที่ต้นขั้วคือการเกิดขึ้นของอารมณ์เลยดังนั้นถ้าการเกิดขึ้นของอารมณ์เนี่ยเรากำจัดได้เนี่ยเนื้อหาของอารมณ์ก็ไม่มีผลอะไรมันจะเป็นเนื้อหาอะไรก็ตามเรื่องของมันต้นไม้โตขึ้นมามันจะเป็นต้นอะไรก็ตามออกดอกออกผลอะไรก็ตามพอมันโตปุ๊บเราตัดที่โคนเลยประเภทของต้นไม้ก็ไม่มีผลโตมาปุ๊บตัดโตมาปุ๊บตัดนั่นคือความไม่อาลัยไม่เยื่อใยในภพไม่เพลิดเพลินในภพไม่สิเนหาในภพไม่เล่าร้อนในภพอันนี้เป็นการดับเหตุปัจจัยที่ลัดสั้นง่ายทั้งหมดนี้ทำได้ด้วยอานาปานสติเท่านั้นเองแค่เจริญอานาปานสติหรือการตั้งไว้ซึ่งกายคตาสติตั้งจิตอยู่กับกายมีผลเพียงพอต่อการเข้าถึงอรหัตผลเวลาพระเจ้าเล่าเรื่องอดีตต่างๆเนี่ยเรื่องสังสารวัฏเนี่ยพระองค์มักจะจบด้วยว่าเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวงนะพอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัดพอแล้วเพื่อจะหลุดพ้นเพราะว่าโอ้โหพวกเราเกิดแก่เจ็บตายกันมาแบบนับภพนับชาติไม่ถ้วนนะมีทั้งสุขมีทั้งทุกข์เมื่อพระผู้มีพระภาคทรงตรัสเรื่องเหล่านี้จบแล้วพระองค์ก็บอกว่าภิกขุทั้งหลายสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอมีอันเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดาครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปความเข้าไปสงบสังขารทั้งหลายเหล่านี้เป็นสุขอย่างยิ่งดังนี้พระองค์ก็ให้เราเนี่ยเข้าไปสงบระงับ
สังขารคือความปรุงแต่งทั้งหลายระงับสิ่งที่ไม่ใช่ของเราไม่ใช่เป็นเราไม่ใช่ตัวตนของเรานั่นเองเพื่อให้เราเนี่ยได้กลับไปสู่สภาพเดิมของเราเองที่แท้จริงดังนั้นพระองค์จึงให้เราเนี่ยปฏิเสธอยู่ตลอดว่าเนตังมะมะเนโสมัสมินะเมโสวตาวะนั่นไม่ใช่ของเรานั่นไม่ใช่เป็นเรานั่นไม่ใช่ตัวตนของเรานี่เป็นปฏิปทาเพื่อการดับไม่เหลือซึ่งสักกายะความยึดถือโดยความเป็นตัวตนจะหมดไปได้ด้วยปฏิปทานี้ก็คงฝากข้อธรรมให้กับพวกเราไว้เพียงเท่านี้ก็ขออนุโมทนากับพวกเราทุกคนที่ได้มาสั่งสมสุตตะในคำของตถาคตมากระทำกิจนิ่งด้วยการฟังกระทำกิจนิ่งด้วยความเป็นผู้สู่แต่งตลอดอย่างดีด้วยทิฏฐิก็ขอให้เป็นเหตุเป็นปัจจัยพวกเราได้รับอานิสงส์ตามที่พระผู้มีพระภาคได้ทรงบัญญัติไว้แล้วทุกประการให้ได้ดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตการอันใกล้โดยทั่วกันทุกท่านทุกคนเทอญ